ไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะที่นี่เนี่ยมีชื่อเสียงมากถึงเรื่องของการรักษาแพทย์ทางเลือกนะคะใช่ค่ะแล้วก็มีชื่อเสียงด้านการศึกษาค้นคว้าวิจัยนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านสมุนไพรนะคะล่าสุดค่ะได้มีการนำดอกดาวเรืองเนี่ยมาผลิตเป็นขนมสรรพคุณเขาบอกว่าช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ลดการเสื่อมของจอประสาทตาค่ะนี่แหละค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะดอกดาวเรืองค่ะถูกนำมาเป็นส่วนผสมของขนมเค้กด้วยการสาธิตของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีนะคะหลังจากได้ศึกษาแล้วก็วิจัยพบว่าดอกดาวเรืองนี่แหละค่ะมีสารลูทีนอยู่ปริมาณมากและสารนี้นะคะเป็นสารที่ช่วยปกป้องสายตาการนำดอกดาวเรืองไปปรุงสดก่อนบริโภคนี่นะคะก็จะช่วยเพิ่มการออกฤทธิ์ของสารลูทีนได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะมีการดูดซึมได้เป็นอย่างดีเข้าไปอีกนะคะหากรับประทานควบคู่กับอาหารที่มีไขมันศูนย์สมุนไพรอภัยภูเบศรจึงนำดอกดาวเรืองเนี่ยมาทำเป็นขนมเค้กดาวเรืองค่ะดอกดาวเรืองมีสารลูทีนมีซิเซนทีนค่ะจากการศึกษาพบว่าผู้ที่มีจอตาเสื่อมสาเหตุก็เพราะว่าสาร2ตัวนี้ในสายตาเราน้อยลงนะคะดังนั้นคนที่รับประทานสารลูทีนหรือแม้แต่ซิเซนทีนก็จะช่วยลดการเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อมได้แล้วก็โรคต้อกระจกได้ด้วยนะคะเค้กดาวเรืองนี้ค่ะที่โรงพยาบาลไม่ได้ผลิตเพื่อจำหน่ายค่ะแต่จะทำเฉพาะโอกาสพิเศษเท่านั้นนะคะเช่นงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติสูตรที่มีนั้นเผยแพร่ได้ค่ะใครที่สนใจก็ลองเข้าไปสอบถามได้นะคะที่ศูนย์สมุนไพรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหมายเลขโทรศัพท์037-211-289แต่โทรได้เฉพาะวันและเวลาราชการเท่านั้นนะคะไม่หวงสูตรยินดีเต็มที่นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเพราะว่าเค้กดอกดาวเรืองเนี่ยถือว่าเป็นสูตรที่ผ่านการวิจัยมาแล้วนะคะโรงพยาบาลไหนสนใจก็ลองไปดูได้ค่ะ